นั่งมีบ่นานั่งมีบ่นานั่งมีบ่นาเอาพี่เลยเราลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนครับรอบตำแหน่งนะครับนะครับสำหรับกราบพระสามครับไม่มีชุดด้วยกันเรียกเหล่ากงเหล่าม่าหัวกงหัวม่ากงอาม่าแล้วก็คุณแม่นะครับรับหยิบเสื้อผ้าเงินทองเอาไปใช้ยกไหว้3 ครั้งกราบ3 ครั้งครับผม
พนมมือไว้ก่อนนะครับมาจับชายเชือกต่อนะครับเรียกดวงวิญญาณรับเงินทองใช้นะครับ แล้วกลับมาให้ฝาได้รับเลยนะครับยกไหว้สามครั้งน้อมกราบคนละ4 ครั้งนะครับกราบบรรลุคนละ4 ครั้งเสร็จแล้วลุกขึ้นยืน เดี๋ยวไปที่หน้าหนึ่งจ้อยนะครับ ไปหาโกงนะหลานๆถอยหลังนะครับสวมหมวกสวมผ้าโพกศีรษะเลย